สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นเชือกนะครับเป็นเชือกไนล่อนที่เหลือจากการใช้แล้วทีเนี้ยเส้นใหญ่พอดีที่จะใช้งานครับทีนี้เราจะมาทำเป็นของใช้ในครัวเรือนของใช้กันครับดีกว่าทิ้งไปนะครับเป็นเศษม้วนค่อนข้างยาวนะครับเหลือจากงานการเกษตรนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วโอเคครับติดตามชมนะครับจากเชือกไนล่อนครับผม